วันนี้อร่อยแน่นอนครับเนื้อวากิวของเรานะครับนี่ตัวนี้นี่ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีเลยนะครับเป็นเนื้อวากิวใหญ่ๆนะมันไม่เหนียวนะครับป้าชอบกินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นเกี๊ยวซ่านะครับมีเป็นเกี๊ยวซ่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชิมเกี๊ยวซ่ากันนี่จ้ะปับนี่นะครับกินเลย